ครับเกษตรบ้านนอกแต่เมื่อวานครับวันนี้มาใส่เบ็ดเครียดเหมือนเคยนะครับมากระป๋อมย่าวันนี้ตัวม้า2 คนนะครับหมายไม่โอ้โหจะได้บ่ได้เนาะลงทางมากำลังย่างไปหาเบ็ดนะครับเอาครับพอๆครับคือมันถึงเบ็ดก็เนาะครับหลังแรกครับกินอยู่เนาะโอ้ยเอียนป่อดูตายตัวจัดใหญ่เนาะครับเดี๋ยวขอแก้ก่อนนะ6 น้อยนะครับแบบน้อยอะนักเลยใส่ไว้เนี่ย12 โมงแล้วนะครับเนาะแต่นี่กำลังมาใจรอบแรกบรรยากาศจะครึ้มๆน้อยนะครับฝนตกคืนนี่เหยื่ออยู่เก่าครับยังบอกกินหลังนี้ก็บอกกินโอ้บาล่างจะไม่ได้เจลเห็นปะงานนี้นี่ก็บ่ได้ขาดไหลหลังแล้วครับมืดก็บอกกินนี่ก็บ่ได้มียุคเก่าไปเรื่อยๆกันนะครับเนาะหลังนี้กินแล้วครับสวยงามเดี๋ยวแกะครับกลับมาถึงที่พักแล้วเนาะบ่หมานครับรอบนี้ได้2 ตัวได้ตัวเป็นตัวเดี๋ยวป่าไปขังกันครับแล้วรุ่นติโปเมียพวกนั้นเนาะนี่ได้แต่เจ้านะครับอันนี้ไตครับเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งผักบุ้งเก็บมาครับถ้าจะเป็นเตาเก็บผักบุ้งนี่บ่หูบ่หมาน บอกกาเอาไว้รุ่นรอบต่อไปครับรอบนี้เอาไว้ต่ออีกันครับครับได้ตัวแล้วเนาะใหญ่อยู่ครับคุ้มค่าเหนื่อยอยู่ขอแก้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวรูดได้ตัวแล้วครับ
ญ่อยู่ครับสวยงามเดี๋ยวขอหยาดแกะก่อนนะครับเนาะหมานมาแล้วครับตัวนี้ตายนะครับหูกินเลิกก็ตัวงามครับจะได้ตายเนาะหลังนี้ก็กินครับหลังดูเถอะกะอ๋อหยังนะครับสวยงามครับสะบัดสะบัดสวยงามครับเดี๋ยวขอแกะก่อน หมานมาแล้วครับหัวค่ำบอกกินเนาะมากินมาคืนละหมานครับหมานมาเรื่อยๆได้แล้วครับนี่เห็นตัวงามอยู่ครับสวยงามมากมันหมานครับมันหมานมาเรื่อยๆงามครับโอ้ยอย่างนี้ได้แล้วครับหมดตายเขาก็หรือว่ามันตายแล้วอู้ตายครับเกียบจะตายละกระเป๊กนะครับมันมีอย่างครบนะเพราะจะตายละเดี๋ยวขอแก้ก่อนนะครับปรากฏครับใส่สวยครับสวยเลยครับแก้ก่อนครับมันได้หำหลังแล้วครับถ้าจะตายดึงจะกือนะครับมันน่าหลอดตายครับครับได้ปรากฏเห็นตัวแล้วก็ขี้ข้างนะครับเหลือกี่ก็ดีขนาดเอาละครับหมานหนึ่งสองปรากฏครับสามปรากฏครับสี่จะหลีน้อยครับห้าตัวนี้ใหญ่ครับปลากอนี่เอียนครับได้แบบเอียนเนาะครับกับข้าวเล้งเนาะเผาป่ากำลังจะสุกครับบรรยากาศพยากกับมาเนื้อครับครับมันจะสุกแล้วเนาะมาครับมาใครจะกิน
สุดยอดครับเมนูกลางตรงจีปลากับออมหมูครับลุยแล้วครับหิวเข้าละครับสรุปผลงานเนาะก็ได้ประมาณนี้ครับถึงป่าน้อยป่าใหญ่ประมาณ8 โลนะครับถึงป่าตายคลิปนี้เอาไว้ตัวอี้ก่อนครับสวัสดีครับ